ในบ้านมังกร House of the Dragon มีทั้งบ้านดำและก็บ้านเขียวอะไรคือบ้านดำอะไรคือบ้านเขียวถ้าต้องเลือกข้างแล้วจะเลือกฝั่งไหนดีวันนี้เมลิสเหตุผลของกองเชียร์ทั้งสองฝั่งมาให้ฟังค่ะคลิปนี้มีการเล่าเนื้อหาในซีรีส์ถ้าใครกลัวโดนสปอยข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะแต่ถ้าใครยังไม่เคยดูและอยากรู้เนื้อเรื่องหรือถ้าดูแล้วแต่ลืมเนื้อเรื่องไปบ้างแล้วก็สามารถดูได้เหมือนกันเพราะว่าจะมีการเล่าเนื้อหาในบางส่วนนะคะจะได้เข้าใจกันมากขึ้นAnd the victor will eventually ascend the throne. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมกาชาแนลคลิปนี้นะคะเราจะมาแกะโครงเรื่อง House of the Dragon กันซีรีส์เรื่องนี้เล่าถึงราชวงศ์ทาร์แกเรียนคนในราชวงศ์เนี่ยต่างแย่งชิงบัลลังก์กันโดยศึกครั้งนี้แบ่งออกเป็น2ฝ่ายก็คือทีมดำแล้วก็ทีมเขียวหรือว่าจะเรียกว่าบ้านดำหรือว่าบ้านเขียวก็ได้เหมือนกันและเมื่อแบ่งเป็น2ทีมแบบนี้บอกเลยว่าคนดูอย่างเราก็ต้องเลือกข้างค่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไม่สนุกมาดูเหตุผลของทั้ง2ทีมกันดีกว่าว่าทำไมเขาถึงเลือกบ้านดำทำไมเขาถึงเลือกบ้านเขียวกันและถ้าใครเชียร์บ้านไหนอยู่มาดูกันว่าเหตุผลจะตรงใจหรือเปล่าตอนนี้ไม่มีเปิด Storytelling Workshop ใครสนใจที่จะเขียนนิยายและยังไม่รู้จะเริ่มยังไงมาเจอกับเมย์ได้นะคะสนใจดูรายละเอียดที่ใต้คลิปค่ะมาเริ่มกันที่บ้านดำค่ะเจ้าของบ้านก็คือเรนิราทาร์แกเรียนเรนิราเป็นธิดาของคิงวิสลิตตอนเริ่มเรื่องเนี่ยเธอกำลังจะมีน้องด้วยคิงวิสลิตก็หมายมั่นเลยว่าเด็กคนนี้ต้องเป็นเด็กผู้ชายและเขาก็จะเป็นคิงคนต่อไปปรากฏว่าได้น้องชายจริงๆค่ะแต่ว่าอยู่ได้แค่วันเดียวก็แบบเสียไปนะคะทำให้คิงวิสลิตก็เครียดแล้วว่าแล้วอย่างนี้ใครจะมาปกครองบ้านเมืองต่อไปดีตอนนี้มี2ตัวเลือกนะคะก็คือเรนิราลูกสาวของตัวเองแต่ถ้าเลือกเรนิราคนก็จะคอรหาอีกเพราะว่าเรนิราเป็นผู้หญิงจะให้มาปกครองบ้านเมืองได้ยังไงก็สมัยนั้นก็ยังชายเป็นใหญ่อยู่นะอีกตัวเรื่องหนึ่งก็คือเดมอนทาร์แกเรียนเขาเป็นน้องชายของวิสลิตแม้ว่าเดมอนจะเป็นผู้ชายแต่บอกเลยว่าเขาเป็นแบดบอยตัวจริงนิสัยของเขานะคะค่อนข้างจะโหดเหี้ยมและก็ชอบก่อปัญหาอีกทำให้คิงวิสลิตก็แบบเราจะเลือกใครดีไม่ว่าจะเลือกใครก็ดูแบบมีปัญหาตามมาแต่สุดท้ายนะคะเขาก็เลือกเรนิล่าลูกสาวของตัวเองขึ้นเป็นรัชทายาทคนต่อไป Beacon of the South, defender of the Citadel, and voice of Old Town, promised to be faithful to King Viserys and his named heir, the Princess Rhaenyra. เหตุผลที่คนเชียร์ฝั่งเรนิล่าให้ได้บัลลังก์อย่างที่เกริ่นกันมาเลยก็คือเรนิล่าถูกแต่งตั้งให้เป็นควีนคนต่อไปเธอเนี่ยได้รับการแต่งตั้งมาตั้งแต่แรกดังนั้นใครจะมาแย่งบัลลังก์ไปมันก็ไม่ใช่เรื่องไหมมันไม่ถูกต้องนางก็ควรจะได้บัลลังก์ไปไม่ควรให้ถูกคนอื่นแย่งถ้าเป็นภาษาไทยก็คงต้องเรียกว่ามังกุฎราชกุมารีก็คือเป็นรัชทายาทนั่นแหละแปลว่าเธอก็มีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะครองบัลลังก์ต่อไปเหตุผลที่2ค่ะเจ้าหญิงเรนิราเป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมใครในเรื่อง House of the Dragon เนี่ยจะเห็นว่าเซตติ้งเนี่ยเป็นยุคชายเป็นใหญ่อย่าง King Viserys เองก็ตั้งใจจะแต่งตั้งน้องชายของเรนิราเป็นรัชทายาทก็คือเมิร์นเรนิราที่เป็นลูกสาวคนโตไปเลยถ้าสมมติว่าน้องชายของเรนิราไม่ตายไปซะก่อนคิงก็คงไม่แต่งตั้งเรนิราอยู่ดีและในเมื่อสังคมที่ชายเป็นใหญ่เรนิราก็ถูกกดขี่เธอถูกต่อต้านและผู้คนก็ไม่อยากให้เธอเป็นรัชทายาทเหตุผลก็เพียงแค่เธอเป็นผู้หญิงนั่นเองแต่ถามว่าเรนิรายอมไหมไม่ยอมจ้าคือนางก็สู้คนมากค่ะฉันจะเป็นควีนฉันจะดูแลประชาชนของฉันให้ได้ดังนั้นเลยไม่มีใครมาขัดขวางตำแหน่งนี้ได้นะคะนอกจากนี้เนี่ยในซีซั่น1ที่เห็นความนิสัยอยากรู้อยากเห็นของนางตอนเด็กๆเนี่ยบวกกับความกล้าหาญที่ไม่ยอมใครมันทำให้คนดูชอบตัวละครนี้และก็เชียร์ให้นางได้บัลลังก์ไปเหตุผลที่3ค่ะบ้านดำรักกันกลมเกลียวค่อนข้างกลมเกลียวแล้วกันนะคือนิสัยอย่างหนึ่งของเรเนราก็คือการที่ไม่เหยียดใครเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ต่ำกว่าหรือแบบ LGBT+ คือนางก็ค่อนข้างหัวสมัยใหม่อะโดยซีซั่นแรกเนี่ยเรเนราจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองก็คือการแต่งงานกับเลนอร์เวลาเลียนมันก็เป็นการแต่งงานทางการเมืองนั่นแหละเรเนราไม่ได้รักเลนอร์ในขณะที่เลนอร์ก็ไม่ได้รักเรเนราเหมือนกันยิ่งไปกว่านั้นเลนอร์ไม่ได้รักผู้หญิงด้วยซ้ำแต่ทั้งคู่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะตกลงแต่งงานกันเพื่อความเข้มแข็งของราชวงศ์อย่างไรก็ตามแม้ทั้งคู่จะแต่งงานด้วยหน้าที่แต่ว่าทั้งคู่ก็รักใคร่ปองดองกันดีต่างรู้ไต่กันละกันเรเนล่าก็มีกิ๊กก็คือเซอร์ฮาวินสตรองกิ๊กกันกินกันจนได้ลูกมา3คนนะคะ
ซึ่งเลนอร์ก็รักลูกทั้ง3คนนี้เหมือนเป็นลูกของตัวเองเลยในขณะที่เลนอร์เองก็มีกิ๊กเองเหมือนกันก็แอบไปแซบกับหนุ่มๆนั่นเองโดยทั้งเรนิล่าและเลนอร์เองก็ต่างรู้จักกิ๊กของแต่ละฝ่ายนะซึ่งก็คือรู้ทุกเรื่องทำความเข้าใจกันและกันช่วยกันดูแลลูกอยู่กันเป็นแบบบ้านใหญ่กันต่อไปเมย์ว่ามันก็เป็นครอบครัวที่ดูรักกันดีอยู่นะตรงนี้แหละมันก็จะเห็นความกลมเกลียวรักกันของบ้านนี้แล้วต่อมานะคะเรนิล่าก็แต่งงานกับเดมอนทาการ์เรียนบ้านนำก็ยังคงคอนเซปต์รักใคร่กันเหมือนเดิมแม้บางรอบเดมอนจะแบบบ้าๆไปบ้างก็ตามแต่ทุกคนก็อยู่ด้วยความรักความเข้าใจลูกๆของเรนิล่าไม่มีใครซิงดีซิงเด่นกันรักใคร่ปองดองกันดีมันก็เลยทำให้คนเนี่ยเอาใจเชียร์บ้านดำ We chose an egg for the baby. Ah, that looks like the perfect one. I let Luke choose. Thank you, Jess. Not every day an egg thieves the dragon pit princess. I thought it best to escort the lads. เรามาฝั่งบ้านเขียวกันบ้างตัวละครชูโรงของบ้านนี้ก็คืออลิเซนไฮทาวเวอร์เธอคนนี้เป็นเพื่อนของเรนิล่าตั้งแต่เด็กและยังเป็นแม่เลี้ยงของเรนิล่าอีกด้วยฟังไม่ผิดค่ะแม่เลี้ยงเพราะพอแม่ของเรนิล่าตายไปอลิเซนก็ถูกจับแต่งงานกับคิงวิสลิตก็เลยกลายมาเป็นแม่เลี้ยงของเรนิล่านั่นเองต่อมาอลิเซนก็มีลูกค่ะมีลูกชายด้วยทีนี้มันก็เป็นประเด็นแล้วว่าตอนนั้นที่คิงแต่งตั้งเรนิล่าเพราะไม่มีลูกชายแต่ตอนนี้ก็คือมีแล้วไงเป็นลูกของควีนด้วยแบบนี้วิสลิตควรจะเปลี่ยนรัชทายาทหรือเปล่านอกจากนี้อลิเซนก็โดนพ่อเป่าหูว่าเราต้องเอาบัลลังก์มาไม่งั้นเราจะไม่ปลอดภัยเรนิล่าอาจจะมาฆ่าเราในขณะเดียวกันเราก็ทำงานได้ดีกว่านะส่วนเรนิล่าเองก็ชอบมีข่าวเสียหายๆค่ะเรื่องเล่นชู้ก็เป็นเรื่องหลักเลยที่ทุกคนเนี่ยล่ำลือกันคือลูกชายทั้ง3คนของเรนิล่าเนี่ยมีผมสีดำนะคะต่างกับราชวงศ์ทาการเลียนคนอื่นที่มีผมสีขาวแล้วสุดท้ายอลิเซนก็เข้าใจผิดอีกคิดว่าคิงวิสลิตอยากแต่งตั้งเอกอนลูกชายของตัวเองเป็นกษัตริย์คนต่อไปทีนี้อลิเซนก็สู้ค่ะจะเอาบัลลังก์ให้กับลูกชายของตัวเองสุดท้ายก็เลยเกิดเป็นศึกชิงบัลลังก์ที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิป Oh, don't you remember Aegon, Our son. the song of ice and fire, the prince that was promised? The prince. Prince Aegon. ทีนี้เรามาดูบ้านเขียวกันบ้างเหตุผลที่คนเชียร์ฝั่งอลิเซนให้ได้บัลลังก์เหตุผลแรกก็คือชอบคาแรคเตอร์ของบ้านเขียวคาแรคเตอร์กลุ่มแรกก็คือลูกๆของอลิเซนไม่ว่าจะเป็นเอกอนเฮเลนาเอมอนบางคนก็ชอบที่หน้าตานะคะแบบทั้งหล่อทั้งสวยคือทั้ง3คนเนี่ยดูดีมากและบางคนก็ชอบที่นิสัยเพราะว่าแก๊งลูกๆของอลิเซนเนี่ยมีความเป็นมนุษย์มากกว่าลูกๆของเรนิล่าตรงที่มีความรักมีความเกลียดมีความโกรธคือดูมีความรู้สึกมีหลากหลายอารมณ์มากกว่านั่นเองและก็จะมีเหตุผลซัพพอร์ตอีกว่าเอกอนเนี่ยเป็นลูกของคิงกับควีนที่แท้จริงนะไม่เหมือนกับฝั่งของเรนิล่าที่ลูกๆของเรนิล่าเป็นลูกชู้อะคือรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องมันเป็นลูกนอกสมรสมันจะมาขึ้นบัลลังก์ได้ยังไงนอกจากคาแรคเตอร์ที่เป็นคนคาแรคเตอร์อื่นที่คนชอบก็คือมังกรค่ะชอบมังกรบ้านเขียวรู้สึกว่ามังกรบ้านเขียวมันเท่กว่าก็เลยเชียร์บ้านเขียวนั่นเองโดยมังกรสุดเท่ที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือเวกาเป็นมังกรที่ตัวใหญ่ที่สุดโดยมีเอมอนทาการ์เลียนเป็นคนขี่เหตุผลที่2ค่ะฝั่งของอลิเซนฉลาดมากกว่าไม่ว่าจะเรื่องการวางตัวที่ดูเหมาะสมมากกว่าเป็นความพยายามแล้วกันเพราะว่าในซีซั่น2เนี่ยอลิเซนก็แอบแซบอยู่แต่คนที่รักบ้านเขียวก็จะบอกนะคะว่าอลิเซนเขาแอบแซบตอนที่คิงเวสลิตเขาจากไปแล้วไงมันไม่เหมือนกับเรนิล่าที่แบบคบชู้สู่ชายอะในขณะที่ฝั่งการเมืองเนี่ยบ้านเขียวก็ดูฉลาดกว่าเพราะว่าหลายๆครั้งเรนิล่าก็ใช้อารมณ์นำอย่างเรื่องการมีชู้เนี่ยก็ถูกยกมาเป็นประเด็นในขณะที่อลิเซนเนี่ยยอมที่จะแต่งงานกับคิงวิสลิตที่เป็นรุ่นพ่อแน่นอนว่าเธอไม่ได้แต่งด้วยความรักแต่ว่าเพื่อครอบครัวแล้วก็หน้าที่ของตัวเองคือดูมีความพยายามที่จะทำหน้าที่แล้วก็วางตัวให้เหมาะสมมากกว่าเรนิล่าความฉลาดของบ้านเขียวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอลิเซนหรือว่าออตโต้เนี่ยดูค่อนข้างที่จะปกครองบ้านเมืองได้ดีกว่าแถมลูกๆของอลิเซนก็อยู่เมืองหลวงมาตลอดเหมือนได้รับการฝึกมาเป็นคิงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยฝั่งอลิเซนก็ควรจะได้บัลลังก์ไปสิขอย้ำอีกรอบนะมันเป็นความพยายามที่จะดูฉลาดดูวางตัวนะเพราะว่าในซีซั่น2เนี่ยก็มีความบงนู่นนั่นนี่ไปอยู่บ้างแต่ว่าฝั่งนี้ก็ดูพยายามที่จะวางตัวทำตัวดีๆมากกว่าละกัน Listen to me, daughter. The king will die. It may be months or years, but he'll not live to be an old man.
And if Rhaenyra succeeds in war will follow. Do you understand? มาถึงเหตุผลสุดท้ายค่ะแม้ว่าอันนี้เป็นเหตุผลหลักของบ้านเขียวเลยเหตุผลที่ 3 ค่ะเกลียดบ้านดำคือไม่ชอบคาแรคเตอร์ของเรนิล่าทั้งคบชู้ไม่สนใจประเพณีไม่ชอบเดมอนที่แบบแบดบอยเหลือเกินและในซีซั่นแรกการอินเซตก็ถูกยกเป็นประเด็นให้คนไม่ชอบการอินเซตก็คือการที่ญาติร่วมสายเลือดได้กันเองนั่นแหละคนที่ไม่ชอบเรื่องนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องมันดูน่ารังเกียจเอาละเราไม่ชอบบ้านดำเราไปเชียร์บ้านเขียวแทนดีกว่าก็มันมีแค่2บ้านให้เลือกก็เลยเลือกฝั่งเขียวนะคะคือเหมือนดูบอลมันต้องเลือกสักทีมไม่งั้นเดี๋ยวจะดูไม่สนุกแล้วก็มีบางคนบอกว่าส่วนตัวเนี่ยชอบเชียร์มวยรองอยู่แล้วเพราะว่ามวยหลักเนี่ยมีคนเชียร์อยู่แล้วขอเชียร์แบบตัวรองดีกว่าใครเชียร์ทีมไหนหรือเปลี่ยนใจย้ายบ้านกันตอนไหนมาบอกกันได้นะคะให้ถ่ายว่าเมเชียร์บ้านไหนเดี๋ยวจะมาเฉลยขอโปรโมทเวิร์กช็อปแป๊บนึง Unlock Your Story เป็น Storytelling Workshop ที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจการเล่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นหนังซีรีส์หรือว่านิยายและถ้าอยากเริ่มลองเขียนเรื่องราวเป็นของตัวเองเริ่มเขียนนิยายแล้วไม่รู้จะเริ่มยังไงเวิร์กช็อปของเมย์จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์ค่ะณวันที่ลงคลิปยังเป็นเวิร์กช็อปตัวอยู่นะคะใครสนใจก็ดูรายละเอียดที่ใต้คลิปค่ะแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก่อนเลยนะมาเฉลยกันดีกว่าว่าเมย์อยู่บ้านไหนเมย์อยู่บ้านดำค่ะมีใครตอบถูกตอบผิดกันบ้างไหมเมย์ชอบคาแรคเตอร์ของเรนิล่านะเพราะว่ารู้สึกว่านางเป็นคนที่ไม่ยอมใครดีและยิ่งตอนที่นางเป็นเด็กที่แบบอยากรู้อยากเห็นแล้วก็ดูมีความกล้าหาญเมย์รู้สึกชอบในนิสัยส่วนนี้สำหรับเรื่องอินเซตที่คนไม่ชอบกันเนี่ยก็จะบอกว่ามันก็เป็นทั้งบ้านทาการเลียนเลยบ้านเขียวก็ได้กันเองเหมือนกันอันนี้ไม่ว่าต้องดูที่ตัวหนังเซตติ้งมันอยู่ในสมัยก่อนเทียบกับประวัติศาสตร์จริงๆก็มีราชวงศ์ที่แต่งงานกันเองอย่างเช่นอียิปต์ที่ให้พี่น้องแต่งงานกันเพื่อรักษาเลือดบริสุทธิ์ของตัวเองดังนั้นเมย์ก็มองว่าซีรีส์เรื่องนี้เอาองค์ประกอบจากเรื่องจริงมาใช้สำหรับเราคนดูที่เป็นยุคปัจจุบันที่มีองค์ความรู้แล้วว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องได้กันเองโอกาสที่ยินด้อยเยอะแล้วเด็กจะมีปัญหาเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากดังนั้นเมย์ก็มองว่าไม่ควรเอามุมมองคนในปัจจุบันไปตัดสินคนรุ่นก่อนคือความรู้มันไม่เท่ากันค่านิยมก็ไม่เท่ากันในขณะที่คนเขียนเองก็ไม่ได้บอกว่าการอินเซตเป็นเรื่องปกติขนาดนั้นนะมันจะเห็นชัดๆก็ซีรีส์ Game of Thrones นี่แหละซึ่งเป็นเรื่องต่อแล้วกันHouse of the Dragon มันก็เป็นเรื่องก่อนหน้าที่จะเกิด Game of Thrones เนาะใน Game of Thrones เนี่ยตระกูลอื่นๆก็ไม่ยอมรับการอินเซตเหมือนกันคือมันก็จะมีพี่น้องเลนิสเตอร์ที่ได้กันเองแล้วก็ถูกประณามนะคะมนุษย์เราเจริญขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่เปลี่ยนเลยเราก็อาจจะไม่เจริญอย่างเช่นราชวงศ์ที่มีอำนาจล้นฟ้าจริงๆนะเพราะว่าทาการเรียนใช้มังกรบินขี่ทั่วฟ้าเลยคือถ้าราชวงศ์ไม่ปรับเปลี่ยนอะไรคนที่เดือดร้อนก็คือชาวบ้านนี่แหละจะไม่เดือดร้อนได้ยังไงเคารพกันชาวบ้านก็ซวยไปด้วยโอเคไปดูซีรีส์กันต่อดีกว่าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ